เบิ่งเพิ่นมาคั่วหมอกกำเสาต้าแล้วน้องปลาเพิ่นกินเครื่องข้าวจี้จังพายุเข้าจังฝนตกมานี่ถือว่าเรียบร้อยเลยนะมาทำไม่น้อยหนึงอากาศบ่ร้อนแล้วก็หน้าบ่แดงบ่ได้คันช่วงต้นบ่ายมานี่พดขึ้นเต็มอยู่อาหาร1 2คืนนี่นะสงสัยเพิ่นแบบว่าเสียบท้องพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตื่นได้กินนมแม่ใหม่เด้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้กินหลายเด้เพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นเริ่มมาได้ปั๊มแล้วก็กินหลายพอสมควรอยู่เมื่อคืนนี้มุง2 ออนกลัวๆนี่แหละแต่บ่ได้กินบัดเดียวหรอกแต่ว่าท้องเพิ่นตื่นนะบิดนั่นน่ะบิดนะบิดแท้บิดว่าหอปันโตกุ้งนะพี่น้องนอนกะคันได้นอนจะแข้งกับคอตะแงกกึบกึบกึบดูดโอ้ดูดน้ำหนาหนุ่งดูเอามือปิดหน้าไว้โอ้บาทนี่ทางนี้มันแหนยังกินยังระบาดนี่โถคือมาเห็นกระดูกกินกระดูกได้เศร้าแถวบาทนี่ มันนั่นอยากนำแต่ซอบนะพวกโอ้พอพี่นี่เอาตัวนี้เห็นก้อนใหญ่นี่ปั่นกันแหนนี่หมักญาติกันโอ้นี่ไม่เห็นตัวนี้บ่ยอมเลยพุดหมักญาติกันขนาดเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่แดดแห้งฮ้อนแห้งมือนี่ป้าโทษถือว่าพายุเข้ามาเลยเด้อบาดเลยเด้อมื้อเช้านี่ก็ตกแต่5 โมงพี่น้องเนาะตกแต่5 โมงเช้ากำลังต่ำเป็นคลื่นมืดฟ้ามืดฝนมาพี่น้องกูเอ้ยระมัดระวังเด้อเนาะนั่นพายุหนาแรงเด้อบาดนี่สาวต้าก็คลอดลูกใหม่ๆแล้วอยู่กำเนาะอยู่ไผ่นะพี่น้องเป็นยังไงกระทบน้อยกระตูบน้อยแล้วถ้าพายุเข้าแห้งอย่างชี้นี่ปุ้ยน่าเป็นห่วงอยู่ได้พี่น้องทั้งนั้นก็ได้เบิกในกลัวเนาะมืดฟ้ามืดฝนแหลกำดำเขียวมาเลยเพราะว่าหลังจากที่ว่ามันห้อนมานี่ก็เนาะพี่น้องเกือบเข้าเดือนเลยนะแดดห้อนแห้งแต่ว่าตัวห้อนจัดแห้งๆเลยนี่3-4 มื้อผ่านมานี่พี่น้องเลยแดดบ่าวตาออกไปนาเมื่อวานนี่นะต้นไม้เหี่ยวเบิดต้นติ้วต้นยังเหี่ยวตายกระเด้งเขาพี่น้องเลยคือเบิ่งว่าใบบางมี่นะพี่น้องเนาะจนเหี่ยวจนยุบลงถือว่าปีนี้นี่ผ่าฝนชลทานด้านตกขนาดแต่ว่าเบิ่งลักษณะท่าทางว่านี่ห้อยคือสิแห้งอยู่พี่น้องเนาะพายุเข่าได้นี่ไก่ก็เป็นยังไงเบิ่งไข่บ่จะยอดอยู่พี่น้องเลยเนาะหน้าตาท่านสวยพี่น้องเนาะตื่นขึ้นมากำลังป้อนนมลูกแล้วเนาะทางแม่เพิ่นก็กำลังปั๊มนมอยู่พี่น้องเลยว่ามืดฟ้ามืดฝนมาจับกล้องมาถ่ายคลิปบรรยากาศลงฝนตกสิให้กับผมพี่น้องเบิ่งก่อนนะสันพอมีคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะอย่างใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลยเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งสองคนมีลูกเพิ่นนั่งปั๊มนมอยู่ทางนั้นอย่างไรเสียงดังอดเดี๋ยวไปปั๊มนมเนาะพี่น้องสบายดีเด้อแม่ลูกอ่อนซิมได้พี่น้องนอนจะมอยเมื่อคืนนี่นะสงสัยเพิ่นแบบว่าเสียบท้องพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าตื่นได้กินนมแม่ใหม่เด้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้กินหลายเลยเพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นเริ่มมาได้ปั๊มแล้วก็กินหลายพอสมควรอยู่เมื่อคืนนี่มุง2 ออนกลัวนี่แหละ
แต่บ่ได้กินบัดเดียวหรอกแต่ว่าท้องเพิ่นตื่นนะ ตื่นแล้วลองกินปนกันนี่ หึ นมผมเนี่ยนมเนี่ยตื่น อันนั้นได้ว่าตื่นนุ่มเนาะ บอกให้เย็นตอนเช้ามันนอนดีแล้วพอ บ่ท่าครับนอนไปนอนมารับเมื่อคืนจักรับป้าลูกเพิ่งบ่ได้ลืมไปว่ามีลูกน้อย อยากนอนแฮง ก็มีน่ะนอนช่วงตอนทะเล ป้อหมอ ก็มีไปนอนก็มีแต่ละมื้อสิเปลี่ยน ต้องได้แบบว่าอุ้มให้ตักอะนะพี่น้องๆแบบเพิ่นยืงท้องแข็งตึงเนี่ยจักหวานไผจักมาหาหินเมื่อคืนนี้จักวิกพี่น้องเอ้ยรวมตัวกันเว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้อง ยันลูกตื่น นอนหน้าหยุ่งอยู่ตื่นมานี่ก็หายอยากเลย เพราะว่าผ่านมาที่11 ชั่วโมงนี่ได้เพิ่นนอน ต้นเศร้าแล้วก็มีนอนต้นเล่นกูนอนก็อยากออก เบิ่งออกไปแม่ออกไปแม่เปื้อนออกไปแม่ ออกไปไว้ไล่พวกขี้ดื้อออกไปคนเด้อ มีกินอยู่มันเป็นสีเหลือง มันเป็นยังไง สีเหลือง เหลืองทีนี้พวกขี้ดื้อเข้ามาพี่น้องเอ้ยหาเห็นกระดูกกรึบกรึบครับกรึบครับพูดบิดคิงเลยตากระเปียกเอาพุ่นบิดลงไปพุ่น บิดมาเลย ชบเยื้องอยู่เนาะ มันเป็นยังไงตอนเช้าน้ำนมออกไหลตอนแรงเนี่ยแบบว่าเอาได้กินข้าวกินอย่างนั้นมันโฮมมาจ้ะแต่ว่าแบบ ปากเวลามันเป็นขาดเป็นไขมันเลย เอาเนาะ มันเป็นสันไปสันมา แต่ว่านมแม่นี่มันสิมีโปรตีนหลายกว่าแล้วว่า แต่ว่าลูกกินนมแม่นี่ข้อเสียนี่คือแม่ต้องได้แบบว่านิ่นของกินพี่น้องเนาะแต่ว่า บางทีได้เรียนกินในตะไคร้กับปลาแต่ว่า กินมักไหม้มักหยังนี่ก็พิษเด้อดังเช่นกินมักม่วงบ่กินช่างบ่มันสมมันหยังนี่เฮ็ดให้ลูกเจ็บท้องกว่ากินในถั่วดินเฮ็ดให้ลูกยืงท้องกว่าบัดกินนมชงบัดนี้กินนมชงนี่สบายแต่ว่าจังไดมันก็บ่ได้รับสารอาหารจากน้ำนมแม่สินะล้างเรียบร้อยแล้วมีแต่กรอกได้เลยแต่ก็ปกติก็บ่ได้ให้ตอนคืนนี้เมื่อคืนนี้สงสัยตื่นนมแม่เพิ่นเลยเมื่อคืนนี้พอรบตาจนจักรับเพิ่งบ่ได้เท่านั้นบ่โฮมกว่ากันก็สิได้อยู่หมุงอ่อนนึงหรือว่าอ่อนน้อย ยังเป็นอันน้ำใสเนาะแล้วก็มันก็คือเป็นสีขาวบัดนี้เป็นสีเหลือง มันก็เริ่มขุ่นเขาแล้วเลย ป้าให้นอนในเป็นไขมัน ก็แม่นแท้จริงอยู่บ่เนาะพี่น้องเพิ่นว่าน้ำนมแม่นี่เอาไปตากแดดแล้วสิกลายเป็นเลือดอันนี้ก็แม่นความจริงหรือว่าบ่แม่นความจริงก็มินมาบอกในเด้อพี่น้องเนาะเห็นนะคนเฒ่าเพิ่นมักเว้าดอกเนี่ยเป็นสีเหลืองเลย ประมาณจักอ่อนมื้อตื่นมานี่สามีเพิ่นอาบน้ำ2 เทื่อแล้วพี่น้องบ่าวตาแขวบ่ทันพัดหน้าบ่ทันล้างน้ำบ่ทันอาบกินบัดนึงเนาะเด็ดนี่แช่ไว้น้ำยังเย็นอยู่บ่มันทำบ่เย็นกับน้ำก้อนน้ำมาใส่คือนมชงนี่ก็ชงไว้ตลอดเลยพี่น้องเพราะว่าแต่จริงก็จำกับบ่อยากชงไว้โดนพี่น้องเนาะจะเป็นเสียแต่ว่าถ้าชงนี่ก็ให้บัดแก่นเขาบ่จักหยวกยังน้อยยังน้อยสินะเลยบ่จักหยวกบ่จักโอ
นมแม่กับนมอะไรเราคนละสี คนละเบอร์เลยพี่น้อง ข้าวกับเหลือง อันข้างนี้นมแม่เนาะอันนี้นม ว่า อันนี้นมทรง ใสเลยนมนะ มันเริ่ม นี่เริ่มข้นแล้ว มันเริ่มข้นเขาแล้วเบิกเดี๋ยวพ่อตาจะไปเอาน้ำแข็งมาใส่ไปให้มันสีเย็น เบียดหัวตาได้เนี่ยขวดนมกับ เบียดให้พ่อตาอีกแล้วเนาะต้องซิมหมดเลยพี่น้องอยากเว่าดังอยู่นะเดี๋ยวเนี่ยเพิ่นให้ แต่เมื่อนี้เราได้ดอกอากาศเย็นเป็นตัวเป็นสต๊อกข้าวเนี่ย โอ้ยตกแต่สี่เริ่มตกแต่4 โมงแต่ว่าที่ยังสิใต้อยู่มืดฟ้ามืดฝนนี่มื้อนี้นี่ถือว่าพายุเข้านะมึง ทางโรงเรียนคือสีแหงมืดไปเลยข้าจะมีอยู่กับอันห้อนนะยันได้หุบลูกเล่นคือ ซาต้าอันที่กระท่อมเราแบบน้อยๆซะเราอยู่ไผนะ เล่นพ้นพระเขาอยู่เพราะว่าลมเนี่ยนะหลับเพื่อนเขาเปียกไปเลย เราอยู่ไผ ว่าพระพุทธทาสเป็นยังไงทุกคนอยู่ไฟเนี่ย หึ ว่าพระพุทธทาสบอกเป็นยังไงทุกคนอยู่ไฟห้อนนะ เป็นไงล่ะ สภาพอากาศกับแม่กับลูกนี่เป็นไง เบิก แล้วเราไปอยู่กันเย็นแบบเราอยู่มา อะไรกับซาต้าเพิ่นมีผู้ใดไปอัปเดตอยู่บ่รอบเช้านี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเย็นบนไม่ได้นะ ลา ใช่ ล่าสุดเมื่อวานนี้ คนมา เดี๋ยวจากมือสิเลนขึ้นไปเยี่ยมเบิ่งอยู่ เขาคนใช่เนาะคนนักเงิน2 ขีดคนอะไร2 โล 9คนน้อยเขา2 โล 7 โอ้ยทางนี้ตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้วแม่ปั๊มนมแล้วตื่นแล้วไปนี่คือน้องปลาเนาะน้องปลาก็มาเบิ่งเลยโอ้พากันหามมาคือ นอนหน้ายุงอยู่พี่น้องอยู่นุ่ม เสร็จเนี่ย หมอเบิ่งเพิ่นมาครัวหมอกกำซาวต้าแล้วน้องปลาผมกินเรื่องข้าวจี้จะไว้ จังพายุเข้าจังฝนตกมานี่ถือว่าเรียบร้อยเลยนะก็ทำไม่น้อยหนึง อากาศบ่ร้อนแล้วก็หนาบ่แดงบ่ได้คันช่วงต้นบ่ายมานี่พดขึ้นเต็มเลย อาหาร2 โลกับ9 กรัมหมดเนาะลูกซาวต้า 2 โล 9เกือบ3 2 โล9ถือว่าเป็นผู้ชายเพิ่นสิใหญ่กว่า เพิ่นสิใหญ่กว่า2 ขีดหนักกว่านิดนึงนี่เบะเขาเท่าไหร่ขีหน้าดำหน้าแดง น้องปลาก็ดีขึ้นนะบ่เนาะใครเนี่ยบ่มื้อนั้นปลาเนาะเห็นไปก็นอนอักลากเด้อโอ้ขัวหม้อน้ำต้มเลยพี่น้องน้ำเตี้ยเนาะถือว่าตอนเช้านี้ยังบ่มีผู้ใดไปอัปเดตพี่น้องเอ้ยยังเป็นคลิปแต่คืนนี้เนาะใจอยากกินนมแล้วป่านนี้เอ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิป้อนนมเพิ่นก่อนเด้อเพราะว่าเพิ่นตื่นว่าลุงเพิ่นเบิ่งเด้นี่นะว่าเพิ่นว่าโอ้ยลูกสาวไปเด้สิให้เด้ว่าเพิ่นว่าลูกสาวไปเด้สิให้กินแท้
อืมอ่าอืมเปิดกินมันไหมวะนะนะครับเลยเราตาเสียสลับกันเนาะเสียสลับกันนี่กินรอบเช้านี่กินไปแล้วนมทรงเนาะวันนี้สิลองให้กินนมแม่เลยอืมอืม ตื่นแล้ว คืออยากงูอยากสมูอ่ะการที่ว่าเฮาอยู่การที่ว่าเฮาอยู่ไพ่นี่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ายามหนาวเนาะพี่เนาะยามหนาวยามหยังเนี่ยก็มันเฮ็ดให้เฮานะบ่หนาวสินะยามฟ้าลงฝนตกมันบ่หนาวสองมาแล้วก็มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่แข็งไว้เพราะว่าจังได๋เรือใครเฮาเนาะเรือขับน้ำเข้าป่าบ่เพิ่นแล้ว นี่ก็ขออนุญาตว่านะมันก็ออกคือเก่าคือปกติเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังจึงบ่อยากอยู่ไฟร้อนเพราะว่าเฮาได้ยิบมันหานะแล้วเพิ่นบ่อยากให้อยู่ไฟร้อนก่อน นี่ เดี๋ยวมันละลายเป็นว่า ตัวได้นี่ตัวได้นี่อ่านี่ยังยืดจังได๋ตื่นเลย อืม แล้วแต่ห่างกายแล้วแต่ความสะดวกไผมันใดที่ว่าอยู่ไฟก็บ่แม่นแต่ว่าสิแฮงๆปุบปับผู้คนใดเห็นคนนำบ้านนี่อยู่ไฟก็ผู้อยู่บ่ได้ก็คือเก่าออกแต่ไฟสองทิศยังย่างยองอยู่ เอออืมอืม แกะกีตาร์กีตาร์ผูกอยู่ ตัวเป็นคนตาเปียกคนอ๋อหาวโอ้ หาวจนปากเบี้ยวเลยเด้อพี่น้องก็ได้หาวนะ สู้มาเนี่ยสู้มาเนี่ยสู้มาเนี่ยเดี๋ยวที่เขาไปซื้อสิมลีนะเอาไว้เสร็จเลยนี่ต้องใช้ตาแข็งก็พอแล้วไม่พอไม่ดูสวยนะ สำลีแบบใดตัวสำลีเปียกนะ กึ๊บกึ๊บกึ๊บคาบไหน ไม่อยาก คา ว่า บอาไป ที่ใด อาไป มันเบะอยู่ เอ๊ะ มือน่ะบ่ได้อยู่ซื่อ ต้องแปลว่า ๆมีแต่ปัดหน้าปัดตา โผล่ก็ได้รับไป สั่งแต่ดังน้อยว่ากันอดใจบ่ได้หอมเลยพี่น้อง เนแต่บายกระตุนกระโตเพิ่นคนน้อยยังบ่อยากหอมบ่อยากดมเพิ่นก็ได้เนาะเป็นยังไงล่ะจิ้มกีตาร์บ่ได้จุบน้ำก่อนเพราะว่ามันแข็งแหละบัดอาบน้ำจึงรูปเอาให้ยันเจ็บ อาปาแค่อาปากันยา บิดนะบิดนะบิดแท้บิดว่าหอปันโตกุ้งนะพี่น้องนอนกะคันได้นอนจะแข้งกับคอตะเง็ก กึ๊บดูดดูดน้ำหนาหนุ่มดู เอามือปิดหน้าไว้ท่านบ่ห่อมือไว้นะนั่นนี่แหละก็ห่อมือไว้แล้วใครนี่ แบบว่าสมบูรณ์นะพี่นี่ก็ย่อยเงี้ยวยืด ของคนน้อยเนาะแพรมันก็ใหญ่กว่าแหละเอาบ่าวตาไปซื้อแล้วอันแพรห่อโตนี่พื้นนึงมันก็ยังสิห่อง่ายกว่าแพรพื้นใหญ่ขนาดมันเป็นแพรอ่อน ได้แค่กันนี่เป็นแพทย์หมอบนห้องมีแต่อย่างแต่นี่แบบเป็นขน บ่าวตาก็เลือกเบิ่งกันในบ่อนไปซื้อให้ตัวนั้นในแถวนั้นแหละมันสิมีแพรหลายแบบเนาะรับอีกเลยสั่งดังหน่อยตะปอกเนี่ย พอมาเก็ดเบะซบหยอกเห็นบ่ออกมากับเบะใส่คืน เบิ้งอย่านอนไว้กันเบิ้งอย่าไปกินเบิ้ง ยังนอนอยู่มื้อนี้อากาศเย็นแล้วเพิ่นนอนคักเลยพี่น้อง ถ้าถามมาแล้วตื่นมากินได้จะได้ กันฮ้อนละมุดมัดนอนยากบ่ละเอียดคิวยุ่งใช่ปะแล้ว นอนลูกเดียวเห็นว่ากูบ่าว
เงินก็น่าแลมจะไว้เองจะสร้างเนาะคนน้อย น้องต้นกล้านะ ผู้บิดนะ เอาโอนเฮ็ดโอนจะต้อง ใช่ ไป โย โอน หรอกอืม จะต้องไปไว้ นะวิเตปิดว่า รับ ปุ๋ย ตกลงสิกินอยู่ว่านม กินในเดียวนึงบ่ กินยาวนะ เอาดอกบัดอยากคันอยากอะไรนะมืนตาขึ้นมาดูดจุดๆเลยอันนี้ยังอยากนอนอยู่ รับเด้อ ของกินวัง5 โมง นี่ อากาศ แจ้ง กั ไป น แล้วบ่ อากาศก็แจ้งไปเลยเด้ เดี๋ยวมันก็น้องยังยี่โต๊ะอยู่ทำนี่เนาะมันขึ้น ไล่ไปไล่มา ไปไหนมาเนี่ยเอาเปิดบ้านยังไปหมดบ่ แม่ หมดบ่ไปครับหมดบ่ แขนน้อยนี่แย่งไว้เลย มีอยู่เข่าเลยได้พอกันวัน แม่ยังบ่ได้กินต้องกินยานี่ จะจึมบุญนอนแล้วนี่มันบุญนะ คืนยังหยอกเหยียบตาแล้วกลอใส่แล้วก็ยิ้ม ว้าว เพิ่นตื่นตอนบ่าย1บ่าย2นั่นบ่ให้แต่มือตาขึ้นมาลิ้น โอ้ยคือบิดคักบิดแน่เลยบ้าบ่ได้ว่าแต่พอลูกกระจาม เป็นน้ำมูกย่อย อืม เป็นจามเบิ่งบิดนะเสือจนหมดคันได้บิดจนเสือผ้าบ่ได้ยัง โอ้ยมากินให้มันได้หรอจ๊ะ บ่ส่งกัน หรือว่าจะห่อไหมบ่ นอนแล้วนั่นพอนั่นก็ได้ นอนไปเลยพุ่น พดปานนั้นว่าซั่นพดน่ะขึ้นน้ำหน้าน้ำตามันแขนบ่ได้ยังขนาดบ่ได้อยู่กำฮ้อนเนี่ย เป็นให้ต้มน้ำส้มไม่ใช่ มันจึงอันยุดพดคนนี้ เป็นว่าจำพดขึ้นในต้มน้ำส้มนี่ก็บอกคอยหูกันยินเดหมูกูว่าเพิ่นเลี้ยงลูกก่อนนั่นแหละเนาะ ติดตามนี่มือยามเนาะที่บ่ให้ได้เนาะ ตาเปียกเป็นแนวพอเลย โอ้สามีคือกันแล้วก็จะเอิ้นควายตู้อันขี้ตาแต่ยังน้อย มันมอแล้วจ้ะ แต่ก็บ่ได้ว่าน้อยนี่ใหญ่คือประมาณนั้นปี2 ปีบ่ให้เป็นตาเท่านั้นนะ ไงยังตาเปียกอยู่ ลูกก็ได้แนวบาดเห็นบ่ ตาเปียก หวังว่าท้องเพิ่นคือสีชินกับอาการนมการกินนมแม่บาดพอเมื่อคืนนี่ปอด เพิ่นกินหลายแน่ตื่นนมคือว่าแหละ นอนเด้อบัดนี้เด้อเฮ้ยเจ้าก็ยังฉันเจ้ากินก่อนเดี๋ยวค่อยสิเผาถากเปลี่ยนเป็นกินบัดนี้โดน แขน โดน เฮงเลย เชี่ย โดนเอา มันได้บิด ได้เวลาตื่นได้เวลาบิดแล้วบาดสลบต่อนาน เอาเนื้อเอาหนังเพิ่นเด็กหมดแบบ เปิดให้โอเคจ้ะเนาะเดี๋ยวให้แม่เพิ่นหากินข้าวกินหยังบ่ได้กินน้ำลังยังสิไปหาน้ำในพี่น้องเอ้ยโอ้ยยังอายุอะยะอยู่เดินเนาะโดยสบายดีพี่น้องบ๊ายบายป้าลุงก่อนเด้โอ้ยยังเต็มกระตาฉันยังบ่ได้ซักโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังอ้างแต่ลูกน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปเวียกข้างนอกพี่น้องมื้อว่าสิออกไปอยู่ราคาประใดแหละสิแล่นมาเที่ยวมาเอาวะโอ้ยิ้มแล้วบัดนี้โอเคพี่น้องเนาะบ๊ายบาย